สบายดีทุกคนในคลิปก่อนเราได้เรียนไปแล้วว่าโครงสร้างของหัวใจของคนเฒ่าเป็นแนวใดเนาะคลิปนี้มาเรียนเกี่ยวกับเสียงของหัวใจของคนเฒ่ามันเกิดขึ้นได้แนวใดเนาะเสียงของหัวใจเขาเรียกว่า heart sound heart คือหัวใจ sound คือเสียงหัวใจเสียงของหัวใจของคนเฒ่านี้เขาจะได้ยินเวลาที่เขาใส่สเตโตสโคปเป็นไปฟังเนาะมันจะขึ้นกับผู้จะพรรณนาแต่ในที่นี้ข้าพเจ้าจะพรรณนาเป็นเสียงลับดับเนาะก็คือเสียงที่หนึ่งก็คือมันจะได้ยินเป็นคล้ายคือแบบนี้เนาะเป็นลับและเสียงที่สองมันจะคล้ายคือดับลับดับนะแต่จะขึ้นกับที่จะพรรณนาว่าเสียงของหัวใจมันจะได้ยินแนวใดนะมันเกิดขึ้นได้แนวใดเข้ามาเบิ่งว่ามันจะเกิดขึ้นได้แนวใดอยู่ในหัวใจของคนเฒ่านะเข้ามาเบิ่งหัวใจของคนเฒ่าคือเก่านะอันนี้เป็นหัวใจอันนี้เส้นเลือดกับแต่ร่างกายพักส่วนเถิงนะอันนี้จะเป็นห้องเถิงขัวและอันนี้จะเป็นเส้นเลือดที่ไปล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะอันตอนนี้จะเป็นเส้นเลือดที่ไปหาปอดเบื้องซ้ายนะอันจะเป็นเส้นเลือดแล้วตัวนี้ก็คือเส้นเลือดที่ไปหาปอดเบื้องขวาก็มาเป็นแบบนี้นะเวลาที่เราตัดหัวใจมันจะเป็นแบบนี้หัวใจของคนเฒ่ามันจะเป็นแบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบนี้ห้องนี้เหมือนกันมันจะมีวาล์วออกเป็นแบบนี้วาล์วตัวนึงจะเป็นแบบนี้แล้ววาล์วอีกตัวนึงก็มาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นวาล์วของหัวใจนะโอเคอันนี้จะเป็นเวลาเราตัดเส้นเลือดตัวนี้จะมีหูพางเป็นแบบนี้เนาะอันจะเป็นมันจะแบ่งกำสิ้นหัวใจออกเป็น2ห้องอันนี้ก็คือวาล์วของมันอันนี้ก็คือวาล์วหมุนกันโอเควาล์วนะเส้นเลือดอันนี้เป็นนี่ก็คือของเส้นเลือดนี่ก็คือหัวใจของคนเฒ่านะโอเคตอนนี้จะเป็นหัวใจของคนเฒ่าแล้วจะมีเส้นเลือดที่กำมัดแต่หัวปอดเบื้องซ้ายนะจะซ่านิดนึงเพราะว่าแต่มงามปันใดเนาะโอเคอันนี้จะเป็นเส้นเลือดที่กำมาจากปอดเบื้องขวาแล้วมันจะเข้าสู่ตัวนี้เลือดที่กำมาจากปอดเบื้องซ้ายมันจะเข้าสู่ตัวนี้เลือดอันนี้จะเป็นหูของเส้นเลือดตัวนี้แล้วอีกหูหนึ่งก็คือเลือดที่มาแต่ร่างกายปักส่วนลมมันจะเข้าสู่ตัวนี้เนาะเลือดจากตัวนี้จะลงมาหาตัวนี้แล้วออกจากจุดนี้แล้วไปสู่ร่างกายพักส่วนลมเนาะอันนี้จะเป็นกล้ามสิ้นของหัวใจอันนี้จะเป็นกล้ามสิ้นของหัวใจนะปกติแล้วกล้ามสิ้นของหัวใจห้องลุ่มขวาตัวนี้มันจะบางกว่ากล้ามสิ้นของหัวใจห้องลุ่มซ้ายแต่ว่าทีนี้จะเบิ่งคือว่ามันจะคล้ายคือกันเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วกล้ามสิ้นตัวนี้จะหนากว่าเพราะว่าหัวใจห้องนี้มันจะปั้นเลือดไปสู่อวัยวะต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นมันต้องได้ใช้แรงกว่าเบื้องนี้ดังนั้นมันจึงเฮ็ดให้กล้ามสิ้นตัวนี้มีค
ความหนากลัวยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราออกกำลังกายหลายจะเฮ็ดให้เรามีความแข็งแรงหลายบ่คันถ้าหัวใจตัวนี้ก็เช่นเดียวกันคันถ้ามันเฮ็ดเวียกหนักมันจะเฮ็ดให้กล้ามเส้นตัวนี้แข็งแรงกว่าและหนากว่าเนาะอันนี้ก็คือหัวใจของคนเฮาเนาะหัวใจของคนเฮาทุกคนก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นหัวใจของคนเฮาโอเควันนี้เรามาเบิ่งว่าหัวใจของคนเฮาทีนี้มันจะมี4ห้องนะคือหัวใจห้องเถิงขวาหัวใจห้องลุ่มขวาหัวใจห้องเถิงซ้ายและหัวใจห้องลุ่มซ้ายเนาะคันถ้าน้องคนไหนที่ยังบ่ทันจือว่าแต่ละชื่อของแต่ละห้องนี่เป็นว่าเป็นแนวใดเนาะและเส้นเลือดจำพวกนี้มีชื่อว่าแนวใดสามารถกลับขึ้นไปเบิ่งอยู่ที่วิดีโอก่อนที่ข้าพเจ้าได้อัดไปแล้วเนาะอันนี้เขาจะหมายเป็น right atrium นะห้องเถิงขวาและตัวนี้จะเป็น right ventricle อันนี้จะเป็น left atrium อันนี้จะเป็น left ventricle left นี่ก็คือเบื้องขวาเบื้องซ้าย right นี่ก็คือเบื้องขวาเนาะทีนี้เรามี C valve อยู่แถวนี้นะ C valve คือ valve ตัวนี้กับ valve ตัวนี้ valve ตัวนี้และ valve ตัวนี้นะ valve ตัวนี้มีชื่อว่า tricuspid valveโอเคคือ valve ตัวนี้นะและ valve ตัวนี้มีชื่อว่า pulmonary valve pulmonary valve นะก็คือ valve ตัวนี้ valve ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น mitral valve ได้ยินอาจารย์หลายคนเพื่อนเอิ้นว่าเป็นมินตาวาล์วมินตาเนาะแต่ว่าเขาเอิ้นเป็นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า mitral valve คือวาล์วตัวนี้นะและวาล์วตัวสุดท้ายนี่คือวาล์วตัวอยู่ไหนนี้เขาเอิ้นว่าเป็น aortic valve โอเคเป็นวาล์วตัวนี้วาล์ว tricuspid เป็นวาล์วที่ขั้นระหว่างหัวใจห้องเถิงขวาและหัวใจห้องลุ่มขวาวาล์ว mitral เป็นวาล์วที่ขั้นระหว่างหัวใจห้องเถิงซ้ายกับหัวใจห้องลุ่มซ้ายนะวาล์ว pulmonary มันจะเป็นวาล์วที่ขั้นระหว่างหัวเส้นเลือดที่ไปหาปอด2เบื้องคือปอดเบื้องซ้ายและปอดเบื้องขวากับหัวใจห้องลุ่มขวาและ aortic valve เป็นวาล์วที่ขั้นระหว่างหัวใจห้องลุ่มซ้ายกับเส้นเลือด aorta คือเส้นเลือดที่นำเลือดไปสู่อวัยวะต่างๆในร่างกายนะวันนี้เรามาเบิ่งว่าเสียงของหัวใจก็คือ lub dub เวลาที่เราไปฟังมันจะได้ยินเสียง lub dub เป็นเสียงนี้ lub ก็คือเสียงทำอิฐที่เราได้ยินเวลาที่เราไปฟังนะคือ sound 1เขาจะหมายเป็น S1 อันนี้จะเป็น sound 2เขาจะหมายเป็น S2 นะจะเป็นเสียงที่2แล้วมันเกิดขึ้นได้ในอะไร2เสียงตัวนี้เสียงของหัวใจนี่มันเกิดขึ้นมาจากการปิดของจำนวนวาล์วนี่เนาะเป็นการปิดของจำนวนวาล์วนี่ซึ่งวาล์วตัวนี้จะมีหน้าที่ในการป้องกันเพื่อบ่ให้เลือดไหลกลับคืนนะยกตัวอย่างเช่นมันจะเลือดที่ไหลกลับคืนแต่ร่างกายพักส่วนเทิงมันจะเข้าสู่เส้นเลือดตัวนี้คือเส้นเลือด superior vena cava และเลือดที่ไหลกลับคืนมาจากร่างกายพักส่วนลุ่มมันจะเข้าสู่เส้นเลือดตัวนี้เอิ้นว่า inferior vena cava บ่หลังจากเลือดเข้าสู่ตัวนี้และเข้าสู่มานี้หัวใจจะปั้นเลือดไปสู่หัวใจห้องลุ่มหัวโดยผ่านวาล์วตัวนี้นะโดยผ่านวาล์วตัวนี้มันจะปั้นเข้าสู่ตัวนี้
เวลาหัวใจปั้นเลือดจำนวนหนึ่งที่เข้ามานี้และหัวใจหมายมันจะมีเลือดจำนวนหนึ่งจะกลับคืนอีกมาจะกลับคืนดังนั้นวาล์วตัวนี้มีหน้าที่ในการเปิดให้เลือดไหลเข้าสู่หัวใจห้องลมหัวแต่ว่ามันก็มีหน้าที่ในการปิดเพื่อให้เลือดบ่สามารถกลับคืนไปสู่ห้องเทิงหัวก็คือห้องเดิมนะอันนี้เหมือนกันเวลาที่หัวใจปั้นเลือดไปสู่เส้นเลือดตัวนี้นะก็มีจำนวนเลือดจำนวนหนึ่งไหลกลับคืนมาตามนี้เพราะฉะนั้นไหลกลับคืนมาเข้าสู่ตัวนี้วาล์วตัวนี้มีหน้าที่เปิดให้เลือดไปสู่ปอดสองเบื้องแต่ว่าก็มีหน้าที่ปิดเพื่อบ่ให้เลือดไหลกลับคืนเข้าสู่หัวใจห้องลมหัวเนาะวาล์วตัวนี้คือกันวาล์วตัวนี้คือกันเวลาหัวใจปั้นเลือดเข้ามาในห้องลมหัวในห้องลมซ้ายตัวนี้มันก็มีจำนวนหนึ่งที่จะไหลกลับคืนเนาะแล้ววาล์วตัวนี้ก็มีหน้าที่เปิดให้เลือดเข้ามาในห้องนี้และป้องกันเพื่อบ่ให้เลือดไหลกลับคืนสู่หัวใจห้องเทิงซ้ายอันนี้เหมือนกันเวลาที่หัวใจปั้นเลือดไปนี้ไปตามเส้นเลือดตัวนี้คือเส้นเลือดเอออร์ตานะเอออร์ตามันจะมีเลือดจำนวนหนึ่งไหลกลับคืนมันจะมีเลือดจำนวนหนึ่งไหลกลับคืนแล้ววาล์วตัวนี้มีหน้าที่เปิดให้เลือดไปสู่อวัยวะต่างๆแต่ว่ามันก็มีหน้าที่ปิดเพื่อบ่ให้เลือดไหลกลับคืนเข้าสู่หัวใจนี้เส้นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือการปิดดังนั้นเสียงของหัวใจสองเสียงตัวนี้มันเกิดมาจากการปิดของวาล์วต่างๆในนี้ทีนี้วาล์วลับตัวนี้มันเกิดมาจากการปิดของวาล์วไทรกัสปิดกับวาล์วไมทรัลมีการปิดนะอันนี้เกิดมาจากการปิดของไทรกัสปิดกับไมทรัลอันนี้มีการปิดในขณะนี้จะเฮ็ดให้วาล์ว pulmonary กับวาล์ว aortic มีการเปิดเพราะว่าหัวใจมันจะปั้นเลือดไปทางทิศทางเดียวว่าคันถ้าวาล์วตัวนี้มีการปิดวาล์วตัวนี้ก็ต้องมีการเปิดเพราะว่าอันนี้จะปั้นเลือดตัวนี้ไปสู่ตัวนี้ไปสู่ปอดสองเบื้องคันถ้าวาล์วตัวนี้มีการเปิดก็จะเฮ็ดให้เลือดไหลกลับคืนเข้าสู่ห้องนี้แล้วตัวนี้คือการคันถ้าวาล์วตัวนี้มีการเปิดวาล์วตัวนี้ต้องมีการปิดเพื่อป้องกันบ่ให้เลือดไหลกลับคืนในห้องนี้เนาะดังนั้นเวลาหัวใจห้องเถิงปั้นหัวใจห้องลุ่มนี้จะมีการหมายและเวลาหัวใจห้องลุ่มนี้ปั้นหัวใจห้องเถิงนี้จะมีการหมายกองกันข้ามกันนะส่วนดับตัวนี้เกิดมาจาก valve pulmonary กับ valve aortic มีการปิดเนาะมีการปิด valve pulmonic หรือว่า pulmonary เนาะเขาเอิ้นเป็น pulmonary กับ valve aortic มีการปิดและจะเฮ็ดให้วาล์วไทรกัสปิดกับวาล์วไมทรัลมีการเปิดกองกันข้ามกันนะเวลาที่เราไปฟังนี้เสียงของลับจะได้ยินค่อยกว่าเสียงของดับเพราะว่าดับนี้เกิดมาจากการปิดของวาล์ว pulmonary กับวาล์ว aortic ซึ่งวาล์วตัวนี้หัวใจห้องลมจะมีความแห้งหลายกว่าหัวใจห้องเถิงเพราะว่ามันจะปั้นเลือดไปสู่ปอดสองเบื้องและมันจะปั้นเลือดไปสู่อวัยวะต่างๆในร่างกายดังนั้นมันจะเฮ็ดให้หัวใจตัวนี้จะปั้นแห้งกว่าหัวใจห้องเถิงและเฮ็ดให้วาล์วตัวนี้เสียงตัวนี้จะมีการจะได้ยินดังกว่าเสียงตัวนี้เนาะและในเมื่อมีเสียงตัวนี้
มีเสียงหนึ่งและเสียงสองอยู่เกิดขึ้นแล้วมันจะมีอย่างเกิดขึ้นเนาะเขามาเบิ่งอันนี้จะเป็นเขาจะไล่เป็นตัวนี้จะเป็นเส้นเวลาเนาะเป็น timeline เสียงของหัวใจ S1 อยู่นี่ S2 จะอยู่นี่อันนี้จะเป็น S1 และ S2 คือกันเวลาที่เราไปฟังหัวใจมันจะมีเสียงลับดับแล้วก็วางไปนิดนึงลับดับเนาะลับดับตัวนี้เกิดมาจากการปั้นของหัวใจนะการปั้นของหัวใจซึ่งเขาเรียกว่าเป็น systole นะเป็น ก็คือการปั้นของหัวใจหรือว่าจะเขียนเป็นหัวใจปั้นเนาะโอเคและมันจะมีวางตัวนี้เนาะเวลาเราได้ยินเสียงลับดับแล้วก็วางไปนิดนึงก็คือลับดับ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 อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหัวใจไม้คือ diastole เนาะโอเคหัวใจไม้นะเวลานี้มี S1 S2 นี่เกิดขึ้นอยู่ในขึ้น ECG ของเขามันจะเป็นแนวใดเข้ามาเบิ่งนะขึ้น ECG ของเขามันจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้โอเคมันจะเป็นมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็น PQRST PQRST เนาะอันนี้จะมี T อยู่นี่เนาะก็คือหัวใจไม้ที่เกิดขึ้นนะบัดนี้ S1 นั่นก็คือห้องนี้ว่า S1 ก็คือตัวนี้ S2 ก็คือจุดนี้ S2 ก็คือจุดนี้ก็คือระยะนี้อันนี้เกิดมาจากหัวใจห้องเถิงมีการปั้นอันนี้เกิดมาจากหัวใจห้องลมมีการปั้นระยะนี้ก็คือหัวใจมีการหมายนะขึ้น ECG ของเราก็คือเป็นแบบนี้โอเคนะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเสียงของหัวใจมันจะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยพวกน้องได้ถ้ามักวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์และถ้าพวกน้องเบิ่งวิดีโอนี้ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดวิดีโอนะฮะ